กลางค่ำคืนในยุโรปโบราณหากคุณอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมด้วยป่าทึบเสียงหอนแว่วก้องของหมาป่าคงทำให้หัวใจคุณเต้นแรงขึ้นทันทีไม่ใช่เพียงเพราะมันคือสัตว์นักล่าตามธรรมชาติที่ออกหากินในความมืดแต่เพราะในใจของผู้คนในยุคกลางหมาป่าคือเงามืดที่สะท้อนความกลัวความป่าเถื่อนและสิ่งลี้ลับที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ยุโรปในอดีตเต็มไปด้วยป่าไม้และทุ่งหญ้าผู้คนพึ่งพาปศุสัตว์เป็นเสบียงสำคัญแต่หมาป่าคือศัตรูโดยตรงมันออกล่าเป็นฝูงจู่โจมกลางคืนและเสียงหอนของมันมักถูกตีความว่าเป็นสัญญาณแห่งความตายประสบการณ์จริงเหล่านี้ค่อยๆหลอมรวมกับจินตนาการจนเกิดเป็นเรื่องเล่าและความเชื่อที่ทำให้หมาป่าถูกมองเกินกว่าความเป็นสัตว์ความหวาดกลัวนี้ถูกสืบต่อและแต่งเติมกลายเป็นเรื่องเล่าตำนานมนุษย์หมาป่าเล่าว่าเมื่อถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงมนุษย์บางคนจะกลายร่างเป็นสัตว์ร้ายดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงร่างกายแข็งแรงผิดปกติและจะออกล่าเหยื่อโดยไร้ความปราณีเรื่องเล่านี้ถูกพูดถึงมากในฝรั่งเศสและเยอรมนีในศตวรรษที่ 16-17 ถึงขั้นมีคดีความจริงจังบางคนถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าและถูกเผาทั้งเป็นไม่ต่างจากคดีการล่าแม่มดนิทานพื้นบ้านเองก็ทำให้ภาพลักษณ์หมาป่าดูน่ากลัวขึ้นหนูน้อยหมวกแดงแสดงให้เห็นว่าหมาป่าเป็นผู้ที่ล่อลวงใช้เล่ห์กลหลอกกินคนหมู3ตัวก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่หมาป่าถูกนำเสนอในฐานะตัวร้ายผู้คุกคามบ้านและครอบครัวทั้งหมดนี้ทำให้หมาป่าฝังแน่นในจิตใจของผู้คนว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ควรไว้ใจในอีกด้านหนึ่งศาสนาคริสต์มีอิทธิพลต่อมุมมองของผู้คนเป็นอย่างมากพระสงฆ์และนักเทศน์มักใช้หมาป่าเป็นสัญลักษณ์แทนความชั่วร้ายหรือซาตานพระคัมภีร์บางตอนถึงกับเปรียบว่าหมาป่าคือผู้ที่คอยทำลายฝูงแกะของพระเจ้าความเชื่อเหล่านี้ทำให้หมาป่าไม่ได้ถูกเกลียดชังเพราะมันฆ่าสัตว์เลี้ยงเท่านั้นแต่ยังเพราะมันถูกมองว่าเป็นตัวแทนของบาปและปีศาจอีกด้วยเพื่อปกป้องชุมชนรัฐและชนชั้นปกครองในยุโรปหลายแห่งถึงกับตั้งรางวัลสำหรับผู้ที่สามารถฆ่าหมาป่าได้บางพื้นที่มีการล่าหมาป่าเป็นงานใหญ่ใช้กับดักเหยื่อและแม้แต่กระทั่งออกล่าเองเป็นกองกำลังพิเศษแต่ยิ่งล่าตำนานและความหวาดกลัวก็ยิ่งแพร่หลายเพราะทุกครั้งที่หมาป่ากลับมาล่าคนก็เชื่อว่านี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่นี่คือปีศาจที่ฆ่าไม่ตายแล้วในศตวรรษที่ 18 ก็เกิดเหตุการณ์ที่ตอกย้ำความหวาดกลัวนี้ให้ฝังแน่นลงไปในใจของชาวยุโรปในแคว้นเชวาดองทางตอนใต้ของฝรั่งเศสระหว่างปีค.ศ. 1764 ถึง 1767 ผู้คนกว่า 100 ชีวิตถูกฆ่าโดยสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสัตว์ประหลาดแห่งเชวาดองเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกสัตว์ร้ายขนาดใหญ่จู่โจมกลางทุ่งหญ้าหลังจากนั้นไม่นานการโจมตีก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้รอดชีวิตบอกตรงกันว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นใหญ่กว่าหมาป่าปกติมีหัวโตขนหนาฟันคมราวกับมีดและบางคนถึงกับบอกว่าตาของมันส่องแสงแดงราวกับปีศาจกษัตริย์หลุยส์ที่ 15 ส่งทหารและนายพรานออกล่ามีการฆ่าหมาป่าตัวใหญ่ได้หลายตัวแต่การโจมตียังคงเกิดขึ้นต่อไปในปี 1765 นายพรานมือฉมังชื่อฟรองซัวอองตวนยิงหมาป่าขนาดยักษ์ได้เชื่อกันว่าเรื่องร้ายจะสิ้นสุดลงแต่ไม่นานการโจมตีก็กลับมาอีกครั้งรุนแรงยิ่งกว่าเดิมเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าสัตว์ประหลาดแห่งเชวาดองไม่ใช่หมาป่าธรรมดาแต่อาจเป็นปีศาจหรือสัตว์ลึกลับจากนรกที่ไม่มีใครรู้จักสุดท้ายในปี 1767 ชายหนุ่มชื่อชองชาวแตนสามารถยิงสัตว์ต้องสงสัยได้อีกตัวหลังจากนั้นการโจมตีก็หยุดลงทันทีแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือปริศนามันคือหมาป่ายักษ์หมาป่าผสมสุนัขสัตว์แปลกจากต่างแดนหรือเป็นปีศาจที่ผู้คนเล่ากันแน่ไม่มีใครรู้เหตุการณ์นี้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อมาหลายร้อยปีและตอกย้ำให้ผู้คนเชื่อว่าหมาป่าไม่ได้เป็นเพียงนักล่าแต่คือเงามืดของความหวาดกลัวที่คอยหลอกหลอนชาวยุโรปเสมอเมื่อศตวรรษเปลี่ยนผ่านเมืองใหญ่เติบโตหมาป่าถูกผลักออกจากถิ่นฐานเดิมจำนวนลดลงเรื่อยๆแต่ในตำนานวรรณกรรมและภาพยนตร์หมาป่ายังคงมีชีวิตอยู่มนุษย์หมาป่าในหนังสยองขวัญเรื่องเล่าในนิทานและเหตุการณ์ลึกลับเช่นสัตว์ประหลาดแห่งเชวาดองล้วนทำให้หมาป่าดำรงอยู่ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความกลัวมาจนถึงปัจจุบันและเมื่อเวลาผ่านไป
มนุษย์เริ่มเข้าใจในธรรมชาติมากขึ้นมุมมองต่อหมาป่าก็เริ่มเปลี่ยนไปนักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่าแท้จริงแล้วหมาป่าคือผู้พิทักษ์แห่งระบบนิเวศในฐานะผู้ล่าลำดับสูงหมาป่าควบคุมจำนวนสัตว์กินพืชเช่นกวางถ้าไม่มีหมาป่าจำนวนกวางจะเพิ่มขึ้นมากจนเกินไปกัดกินต้นไม้และหญ้าจนผืนป่าถูกทำลายสิ่งนี้เห็นชัดที่สุดที่อุทยานเยลโลสโตนสหรัฐอเมริกาก่อนปี 1995 ที่นั่นไม่เคยมีหมาป่าเลยกว่า 70 ปี เพราะในช่วงศตวรรษที่ 20 รัฐบาลสหรัฐมีนโยบายกำจัดสัตว์นักล่า เกษตรกรและคาวบอยมองว่าหมาป่าเป็นภัยต่อปศุสัตว์ จึงมีการล่า ยิง และวางยาพิษอย่างเป็นระบบ จนปี 1926 หมาป่าตัวสุดท้ายในเยลโลสโตนถูกฆ่า และอุทยานแห่งนี้ไร้เสียงหอนของหมาป่าไปนานนับทศวรรษ แต่ผลลัพธ์คือหายนะควางเอลฟ์เพิ่มจำนวนจนเกินควบคุม พวกมันกัดกินต้นไม้ริมแม่น้ำจนแทบหมดสิ้น ต้นวิลโลเอสเพนและป๊อปล่าไม่สามารถงอกใหม่ได้เมื่อไม่มีต้นไม้บีเวอร์ก็ไม่สามารถสร้างเขื่อนได้แม่น้ำขาดสมดุลและสัตว์นานาชนิดที่เคยพึ่งพาป่าและลำธารก็หายไปทีละชนิดจนกระทั่งในปี 1995 ถึง 1966 นักชีววิทยาและนักอนุรักษ์ตัดสินใจทำสิ่งที่เรียกว่าการฟื้นฟูผู้ล่าลำดับสูงพวกเขานำหมาป่าจากแคนาดามาปล่อยในเยลโลสโตนทั้งหมด 31 ตัวและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือหนึ่งในการทดลองธรรมชาติที่น่าทึ่งที่สุดในโลกเมื่อหมาป่ากลับมาควางเอลฟ์ไม่กล้าเดินเพ่นพ่านอย่างอิสระอีกต่อไปจำนวนลดลงต้นไม้และพืชเริ่มงอกงามบีเวอร์กลับมาสร้างเขื่อนสร้างแหล่งน้ำใหม่ๆสัตว์น้ำนกและปลาเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นอีกครั้งแม้แต่แม่น้ำเองก็ยังเปลี่ยนเส้นทางเพราะต้นไม้และบีเวอร์ช่วยควบคุมการไหลของน้ำระบบนิเวศทั้งผืนฟื้นคืนชีวิตในเวลาไม่กี่สิบปีนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Tropic Cascade ผลกระทบลูกโซ่ที่เกิดจากการกลับมาของผู้ล่าลำดับสูงอย่างหมาป่าหมาป่ายังช่วยคัดกรองสุขภาพของฝูงเหยื่อเพราะพวกมันเลือกโจมตีสัตว์ที่อ่อนแอหรือป่วยทำให้ประชากรกวางแข็งแรงขึ้นและลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคในธรรมชาติดังนั้นแม้หมาป่าจะถูกมองว่าเป็นปีศาจในตำนานยุโรปแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือสิ่งที่ธรรมชาติออกแบบมาเพื่อรักษาสมดุลเป็นผู้คุมจังหวะชีวิตในป่าและเป็นหนึ่งในเหตุผลที่โลกยังคงมีความหลากหลายทางชีวภาพตำนานและประวัติศาสตร์อาจทำให้หมาป่ากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลัวแต่ในความเป็นจริงหมาป่าคือผู้พิทักษ์ที่ทำให้ป่าแม่น้ำและผืนดินยังคงมีชีวิตทุกครั้งที่เสียงหอนดังก้องในความมืดมันไม่ได้เป็นเพียงเสียงของสัตว์นักล่าแต่มันคือเสียงสะท้อนว่าธรรมชาติกำลังหายใจและผู้พิทักษ์กำลังทำหน้าที่ของมันอยู่เสมอ